Salve a tutti, oggi abbiamo ospiti i due attori thailandesi Long Lee e Arm. Hi, Yes. สวัสดีครับ hi, Hi Hello. hello. Good evening Good morning and Good night ครับผม Thank you. Good morning. In Italy, so good morning. โอเค Good morning นะ Yeah, Good morning ครั yeah, บ ค่ะ good morning. Adesso iniziamo con la nostra intervista. First questions. Prima domanda. Qual è uno dei personaggi che avete interpretato che vi ha cambiato di più? อืมอ่าบทบาทในบทบาทในตัวละครตัวไหนที่เล่นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมากที่สุดเหมือนเปลี่ยนคาแรคเตอร์ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็จะมีเรื่องหนึ่งครับที่แต่ว่าอ่าไม่ได้เป็น BL ซีรีส์นะครับผมอือฮึเป็นบทบาทที่หลงเล่นเป็นนักมวย อือืมแล้วก็มเล่นเป็นเด็กน้อยเลยรู้สึกว่าหลงไม่เคยเล่นคาแรคเตอร์ที่เป็นเด็กน้อยมาก่อนอืมผมรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอยากทำอะไรเราก็ได้ทำครับผมอืได้ให้มพี่แปลก่อนครับค่ะค่ะผมค่ะเสริมอีกนิดนึงนะค่ะครับแล้วก็มันจะเป็นตอนนี้เป็นซีรีส์ที่ผมยังไม่ได้เล่นแต่ผมแค่อ่านนิยายของเขาอืมฮึอืเพื่อที่มจะเตรียมตัวในการถ่ายทำครับก็พอเราอ่านนิยายแล้วก็ทำการทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักกับตัวละครไปด้วยก็เรื่องคืออืมถึงสมุทรที่อืหลงมเล่นเป็นคุณคลื่นหรือว่าอืถึงสมุทรนั่นมเองครับก็ครับแค่ผมอ่านนิยายผมรู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่สามารถเปลี่ยนตัวผมแล้วก็เปลี่ยนมุมมองคนที่จะมองผมในการดูซีรีส์เรื่องนี้ได้เลยครับผมอืมถ้าผมสำหรับตัวผมเองก็คือจริงๆแล้วอ่ะผมเล่นซีรีส์เรื่องแรกอะครับก็คือด็อกเตอร์สมายใช่ไหมมันใช่ค่อนอืมข้างที่จะยังไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่หมายถึงว่ายังไม่ค่อยที่จะแบบห่างจากคาแรคเตอร์ตัวผมเองเท่าไหร่ในชีวิตจริงนะอ่าฮะ โอเคพออืมแต่ว่าพออยู่ในเรื่องของถึงสมุดนะฮะพออืมถึงสมุดมาปุ๊บทีเนี้ยผมได้ลองที่จะแบบได้ลองอ่านนิยายดูได้ลองได้รับรู้ถึงตัวละครของเราก็คือกวีหรือกีตาร์นั่นเองครับได้รู้ว่าอืมเขาเป็นยังไงทำให้รู้สึกว่าเอ้ยซีรีส์เรื่องนี้มันมีความท้าทายมากขึ้นนะค่อนข้างต่างอืจากตัวผมเองมด้วยเพราะว่ามันมีค่อนข้างมีดราม่าซึ่งจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างสนุกเฮฮาในชีวิตจริงอะครับอืมแต่ว่าในซีรีส์อย่างเงี้ยในนิยายอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตหน่อย แบบอืมหาหามีอ่าต้องเอาตัวรอดนะอะไรต้องทำทุกอย่างเพื่อได้สิ่งนั้นมาเป็นของเราให้ได้อย่างเงี้ยฮะแบบอย่างเช่นเงินอย่างเงี้ยอ่าครับผมอ่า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  Allora, come trovate l'equilibrio tra la vita privata e quella pubblica? อืมแล้วทั้งสองคนเนี่ยมีวิธียังไงที่หาความสมดุลระหว่างชีวิตจริงและก็เรื่องส่วนตัวเพราะว่าเราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราบาลานซ์กันยังไงเอ่อบาลานซ์ชีวิตจริงกับการแสดงใช่ไหมครับ ใช่อืมก็ผมใช้จริงๆผมในชีวิตจริงผมใช้ชีวิตในความระวังมาโดยตลอดเลยครับอืมอืระวังมที่ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ระวังที่จะไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนซึ่งพอมันอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยไอคอนเซปต์เนี่ยของผมมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันก็ได้เป็นการใช้ชีวิตปกติของเราก็แค่แบบว่าเราต้องระวังเรื่องคำพูดมากขึ้นอืระวังในมการแบบกระทำหลายๆอย่างมากขึ้นแค่นั้นเองครับผมก็ไม่อืได้ปรับเปลี่ยนอะไรมค่อนข้างใกล้อืมเคียงกันมากอืมถ้าผมจริงๆแล้วตัวผมเองคือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีผมจะมองว่าเป็นพาร์ทสองพาร์ทมากกว่าครับพาร์ทของการที่แบบในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยฮะก็อีกพาร์ทหนึ่งคืออืมพาร์ทของการที่เราจะอืต้องทำงานแล้วมนะพอเราอืเข้าสู่มช่วงของการทำงานเนี้ยฮะผมจะคิดว่าแบบเนี่ยเวลานี้อาจจะการที่เราเล่นอะไรเงี้ยอาจจะต้องพักก่อนนะอาจจะต้องอืทำหน้าที่ตรงมนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะอาจจะต้องเอาการเอาอืงานก่อนนะมแล้วก็แบบอืมอืมเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบจะเป็นพาร์ทของการที่แบ่งเวลาชัดเจนมากกว่าครับว่าเวลานี้เราควรเล่นหรือเปล่าแล้วเวลานี้เราควรทำงานหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ Qual è stata la cosa più inaspettata che avete imparato osservando un collega sul set? อืม อ่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดที่ทั้งสองคนได้เรียนรู้อ่าโดยการสังเกตดูเพื่อนร่วมงานในกองถ่ายอืมมีไหมๆ ครับผมคือยังเกิด
อะไรขึ้นในช่วงถ่ายอะไรนะฮะ เดี๋ยวนะคะครับผมมีมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นอืไหมในกองมถ่าย แล้วมันทำให้เราได้เรียนรู้ด้วยการอืที่ว่าเรามโดยการสังเกตดูเพื่อนร่วมงานในกองถ่าย ครับเราอาจจะมองว่าเขาทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้น มันให้เราได้เรียนอ๋รู้อะไรบ้างอะไรอประมาณเนี้ยครับผมของผมเลยเป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างประหลาดใจสำหรับหลงมากนี่ยังไงฮะๆอันนี้ทำให้หลงได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับ อืมคือสิ่งที่ประหลาดใจของหลงที่สุดคือการแสดงของน้องอาร์ม อืเขามเล่นเป็นเรื่องแรกตกใจด้วยครับเขาเล่นเป็นเรื่องแรกเลยครัแล้วก็บผมรู้อืสึกว่าการที่มเรื่องแรกแล้วทำได้ขนาดเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะเพราะค่ะเด็กอืมเรื่องแรกได้ขนาดนี้แล้วอะถ้าเราอยู่อืกับที่มว่าเราจะไปไม่ได้พร้อมๆกันอืมครับผมรู้สึกว่าอ่ต้องพัฒนาาการไปเรื่อยๆด้วยกันไปเรื่อยๆครับอืมครับผมส่วนของผมก็คือประสบการณ์การเข้ากองถ่ายใช่ไหมฮะครั้งแรกเลอืยก็คือผมมอะได้มองเห็นว่าเวลาในการทำงานอะเราต้องโฟกัสงานจริงๆนะก็คือผมอือาจจะยกตัวมอย่างเพื่อนในกองแล้วกันฮะเป็นฟิลแบบว่า อืม ก็คือในระหว่างที่เราแบบฟังบีฟหรือว่าฟังแบบพุ่มกับอะไรนะเราต้องตั้งใจฟังให้ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอืมเราไม่ได้ตั้งใจฟังอย่างเงี้ยครับก็คือผมมีเจอเพื่อนละกันในกองก็คือพอเล่นออกมาแล้วอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันไม่ตรงมันไม่ตรงกับที่พี่พุ่มกับบีฟก็เลยต้องโดนว่าทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราต้องตั้งใจฟังพุ่มกับให้ดีนะแล้วก็เรียนรู้ว่าอืเราควรแบบว่า มมาฝั่งไหนออกฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าในเรื่องของการที่เข้าแสดงนะฮะใช่อืมันเลยทำให้มอืมผมรู้สึกว่าไม่ได้ละถ้าเรายังเล่นอยู่ในการทำงานเนี่ยเราอาจจะพลาดหรืออะไรไปในสิ่งที่ผู้กำกับบีบหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าตกใจแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองแต่ว่าก็อยากจะเรียนรู้ว่าแบบเราต้องตั้งใจฟังนะอย่างเงี้ยครับ Allora, come gestite i momenti in cui il lavoro vi chiede di mostrare delle emozioni che nella vita reale evitate? อืมอ่าเอ่อเวลาที่ต้องรับบทที่ต้องรับบทแสดงที่ต้องใช้อารมณ์ใช้อารมณ์หรือว่าดราม่าอะไรและในชีวิตจริงเราก็จะพยายามเลี่ยงที่จะไม่ทำเลยสิ่งนั้นอ่าอาร์มกับลงลีเนี่ยมีวิธีไหนที่จะต้องรับบทกับมันเพราะว่าเราต้องแสดงบทนั้นแต่ในชีวิตจริงเราพยายามเลี่ยงที่จะไม่ทำอืมอืมครับอืมผม ก็อืมส่วนตัวหลงด้วยซีนดราม่านะครับเป็นซีนร้องไห้อืมหลงอืมอาจจะเกรินนิดนึงก่อนนะครับว่าหลงโตมาในสภาวะแวดล้อมที่เป็นลูกผู้ชายห้ามร้องไห้อืมอืมไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนห้ามร้องไห้อือันนี้ในแค่ในครมอบครัวนะครับแล้วผมก็โตมากับค่ายมวยด้วย อืมอืมพอหลงโตมาค่ายมวยก็คือการที่แบบการเจ็บตัวการเสียความรู้สึกการผิดหวังอะไรมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะครับในการอืมใช้ชีวิตของผมแต่พอมาอืมอยู่ในพาร์ทการแสดงอะมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากมากๆเลยกับการที่จะทำลายกำแพงที่แบบว่าเป็นลูกผู้ชายห้ามร้องไห้อืมอืครับ มก็จริงๆแล้วแน่นอนครับว่าในเรื่องของซีนอารมณ์เนี่ยมันเป็นซีนที่ยากอยู่แล้วด้วยไม่ว่าจะตัวผมเองหรือว่าตัวคนอื่นก็ตามครับเพราะว่าเป็นซีนที่แบบมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงในชีวิตเราอย่างนั้นแต่ว่าผมก็รู้สึอืกว่ามจะทำลายกำแพงตรงนั้นเราต้องเชื่อในตัวละครก่อนนะว่าเชื่อในความรู้สึกอืว่าถ้าเรามทำการบ้านมามากพอซีนนั้นๆอย่างเงี้ยฮะเราต้องรู้ว่าแบบภายในตัวละครเราภายในความคิดเราอะเรารู้สึกอืยังไงมเราก็ดึงความรู้อืสึกตรงนั้นมอะของตัวละครออกมาเท่านั้นนะแล้วก็แบบ คือฟังดูมันอาจจะเหมือนไม่ยากนะแค่เชื่อตัวละครแต่ว่าจริงๆแล้วมันยากมากเลยครับใช่ฮะอืเพราะมันต้องทำการบ้านมอีกเยอะเลยด้วยครับอืมเพราะว่าในชีวิตจริงที่เราเลี่ยงที่จะพยายามไม่ทำคืออะไรล่ะในบทที่เราต้องแสดงก็คือกันร้องไห้แค่ครับร้องไห้แบบอารมณ์อะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบคนที่ร้องไห้เก่งด้วยอะไรเงี้ยครับอืมมันก็เลยแบบอ่ายากยากใช่ก็ประใช่มาณเหมือนกันใช่ไหมอ่าครับผมอังเกลอังเกล C'è un ruolo che avete rifiutato, ma che oggi con esperienza accettereste? อืมอ่ามีบทบาทไหนบ้างที่แบบว่าคือเขาให้บทมาแล้วเราเคยปฏิเสธเออแต่นะวันนี้เรามีประสบการณ์มากขึ้นมากพอที่อาจจะรับบทนั้นได้เนี่ยมีบ้างไหมคะอืมอืม
อ่ะ Mm. ถ้าเป็นผมเองไม่มีนะเหมือนแบบถ้าเราได้รับบทคืออาจจะเป็นว่าผมนี่เป็นเรื่องที่สองเนาะก็คือกลายเป็นว่าถ้ามีบทบาทอะไรอ่ะคือไม่ได้ปฏิเสธครับแล้วก็ตัอืวผมเองก็มรับบทเป็นตัวผมเองที่ต้องพยายามแล้วก็ทำการบ้านเพิ่มเติมเพื่อได้รับบทนั้นได้ดีขึ้นนั่นเองฮะอืมครับผมตั้งแต่ผมเข้าวงการมาตั้งแต่เริ่มจนแบบว่าค่อยๆมีผลงานมาเรื่อยๆครับผมก็ไม่ผมไม่เคยปฏิเสธในการรับบทเลยเพราะผมรู้สึกว่าตอนนั้อืมนผมยังเด็กและผมยังต้องการประสบการณ์อีกมากอือฮึในอืทุกบทมที่เขามอบให้ผมผมมั่นใจแล้วเขาเลือกแล้วว่ามันเหมาะกับผมแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ผมจะต่อยอดได้ไปเรื่อยๆครับผม Mm. แล้วค่ะแล้วก็อ่าก็บางครั้งมันก็อาจจะมีบางบทที่ผมปล่อยได้ให้มันหลุดมือไปครับก็โดยเพราะว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขต่างๆที่ของผมกับบริษัทไม่ตรงกันอืแค่นั้นเองผมมไม่ได้มีการปอืฏิเสธมบทครับ โอเคAvete un ไป rituale prima di iniziare a girare una scena importante? อืมอ่าอามกับหลงนี้คืออ่ามีไหมก่อนที่เราจะเริ่มการถ่ายทำอย่างเงี้ยหรือฉากที่ครัสำคัญบอ่าหลงกับคิดอามแปลกได้สวดมนต์ไหมมีที่ทำพิธีอะไรกันไหมสวดมนต์ๆบวงสรวงเนี่ยเหรอเอ่อก็ใช่ก็คนไทยอ่ะเนาะครับเออแล้วก็มีการบวงสรวงแหละครับก็มีบ้างแต่ว่าครับใช่บวงสรวงเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าครับก่อนเข้าซีนด้วยกันเนี่ยเราเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อใจซึ่งกันและกันครับครับอืมไม่มีคือเราสวดมนต์ไม่มีส่วนใหญ่แล้ว การทำพิธีไม่มีสวดมนต์ไม่มีทำพิธีอะไรใช่ไหม พิธีของเราคือการกอดกันครับก่อนเข้าซีนครับผม อ่าใช่ครับเพื่โออแบบเคให้พลังเป็นให้ความเชื่อใจกันแล้วก็มันเป็นการกอดรู้สึกว่ามันถ่ายเทพลังงานซึ่งกันและกันได้ดีมากเลยครับครับผมมันเหมือนแบบเป็นหลายความหมายเลยแบบพยายามว่าจะสื่อว่าการกอดกันนี่คือแบบมันแปลได้หลายความหมายแบบว่าเอาแล้วนะเริ่มแล้วนะจะเริ่มแล้วนะพยายามเข้านะอะไรอย่างเงี้ยฮะมันครับแปลได้หลาอ่ายความหมายเลยมันเลยโอเคเป็นการกอดที่อบอุ่นเป็นวิธีกาอ่รของพวกเราาใช่ อ่าโอเค Allora, qual è una specifica skill che avete dovuto imparare per un ruolo, però che è rimasta con voi e che usate ancora nella vita di tutti i giorni? Come esempio suonare uno strumento oppure, non lo so, un accento specifico, uno sport particolare? อืมอ่าอามกับหลงมีทักษะอะไรที่แบบว่าเจาะจงที่ต้องพยายามเรียนรู้อ่าอ่าที่ยังคงเป็นความเคยชินที่ยังทำอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการเล่นดนตรีอ่าการออกเสียงการออกกำลังกายการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรไหมครับผมทักษะของอืมของตัวเองที่ยังทำแล้วก็ยังเป็นจุดที่ทุกคนจำภาพได้นะครับก็หลงเป็นนักมวยมาก่อนครับแล้วก็หลงเข้าวงการได้เพราะการต่อยมวยหลงก็ยังซ้อมมวยแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นชกไปเรื่อยๆครับอืมผมอืมเอาครับผมก็ในส่วนอามค่ะของผมอะเป็นในชีวิตประจำวันมากกว่าครับที่ต้องพัฒนาเพิ่มแบบตอนแสดงคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดเร็วแล้วก็รัวอะไรอือย่างมเงี้ยซึ่งอืมในการแสดงตัวละครบางทีมันไม่ได้พูดเร็วขนาดนั้นมันต้องใช้จังหวะในการพูดบ้างต้องพูดช้าชัดถ้อยชัดคำอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตัวผมเองอืม เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดไวแล้วก็แบบว่ารีบตัดจบก็แบบเนี่ยแบบคุยสื่อสารแบบว่องไวอะไรอย่างเงี้ยนะมันเลยแบบอาจจะ อืมบางซีนนะฮะในเรื่องที่แล้วเรื่องแรกก็อาจจะมีบางซีนที่แบบบางทีพูดเร็วจนเกินไปด้วยก็มีครับ อืม Harm, we have the same problem. Me too. Me too. I speak so fast. Yeah. Me I too understand very much. Qual อื è il ม complimento più inaspettato o strano che avete ricevuto da un collega o da un membro della troupe che vi ha fatto ridere oppure vi ha fatto riflettere sul vostro modo di recitare? อืมอ่ามีคำถามไหนบ้างและคำชมไหนบ้างที่แปลกๆที่เราไม่คาดคิดที่เราจะได้ยินหรือว่าได้รับคำเหล่านี้น่ะจากเพื่อนร่วมงานและก็ในกองถ่ายที่ทำให้เราบางทีทำให้เราหัวเราะและทำให้เราทบทวนแล้วก็ทบทวนกับทักษะของการแสดงของเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยมีไหมคะเอ่อของผมเหรอครับอืมของผมก็มันเป็นคำชมที่ได้ยินทั่วไปเลยครับคืออืมเพราะว่าซีนนี้เล่นดีซีนนี้โอเคมากครับอืแต่ว่ามตัวผมเองรู้สึกว่าผมอยากได้ยินคำชมที่มากกว่านั้น อือฮึผมอืรู้สึกว่ามที่เขาชมเรามันไม่ได้แปลว่าทำให้เราหยุดเพียง
พียงแค่นี้ แต่ว่า ค มัน รั เป็น บ กำลังใจเล็ก ๆ หรือว่ากำลังใจที่แบบ พอประมาณที่ทำให้เราก้าวต่อไปในอีกขั้นหนึ่งครับ อืม นี่ผมมอง CS พวกนี้ครับ อืม ถ้าผมตัวผมเองก็จริง ๆ แล้วผมก็ค่อนข้างตกใจมากกว่าตกใจแล้วก็แปลกใจเรื่องด้วยซีนนั้นๆที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่พี่หลงบอกอย่างนะว่า ผมว่าแบบยังไงอะเล่นดีนะ แบบเล่นเก่งนะอย่างผมรู้สึกค่อนข้างที่จะตกใจแล้วก็แปลกใจว่าเฮ้ยผมเล่นแบบนั้นจริงเหรอ รู้สึกว่ามันรู้สึกชื่นใจอะแล้วมันเลยแปลกใจว่าเฮ้ยผมเล่นดีจริงเหรอเพราะว่าผมอะเล่นเป็นเรื่องแรกด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับแต่พอได้ยินรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ It's true. So, It's true. yeah, It's true. it's true. Allora, se la vostra อืม carriera non fosse decollata, quindi se non aveste fatto gli attori, quale sarebbe il piano B a cui vi อื sareste ม dedicati con la stessa passione e perché? อืม ถ้าสมมุติว่าอาชีพนักแสดงเนี่ย ของอาร์มกับหลงเนี่ย มันไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมแล้ว หลงกับอาร์มเนี่ย คิดว่า อ่า ก้าวต่อไปวางแผนไว้ว่ายังไงว่าจะทำอะไร อืม ครับผม ด้วยใจที่เราตั้งใจอยากทำนะชอบนะทำสิ่งนี้ดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้ามองนอกจากการแสดงครับผมหลงก็มีแผน อื ไว้ ม ว่า หลงอยากจะมีค่ายมวยเป็นของตัวเอง อืม แล้วก็จริงๆก็มีความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมก็ผมอยากเป็นสจ๊วตครับ จวด สจวตใช่ Ah, เมื่อก่อนผม อ่า อ่านหนังสือโทอีกแบบทุกวันจนแบบว่าเป็นไงช่วงโควิดผมท้อถอยครับ อื ผ อ ม ฮึ เพราะว่า อื สถานการ ม ณ์ป่า อืม ผมเลยบอกว่าเปลี่ยน อ่า มาสายจีนดีกว่าอะไรเงี้ย ครับผมก็ก่อนที่จะมาในเส้นทางวงการเนี้ยนะฮะก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะผมตอนแรกจะเรียนเกี่ยวกับพวกบริหารธุรกิจครับ นี่ เพราะว่าที่บ้านเปิดธุรกิจแบ อื บร้านอาหาร ม อยากจะเรียนเข้าบริหารดูเพื่อแบบต่อยอดจากร้านเราได้ก็อยากจะบริหารธุรกิจอย่างนั้นต่อจากที่บ้าน อันนี้คือก่อนที่จะ อืม มาเส้นทางนี้นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอีกอ่ะคุณแม่เหมือนกัน ก็บอกว่าอยากเป็นสจ๊วตเหมือนกัน เอ้ย จริงๆอันนี้จริง ๆ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้อะไรคิดอะไรเอามาคิดมากก็เลยแบบ แต่ถ้าเป็นหลักจริง ๆ ก็นั่นแหละฮะพวกบริหารธุรกิจโลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยส่งออกสินค้าหรืออะไรทำนองนี้ อืม ครับผม โอเค allora, qual è un luogo in Thailandia, una città, un tempio, un mercato, che per voi ha un profondo significato personale e che consigliate a tutti i fan di visitare per capire un pezzettino della vostra storia? อืม มีสถานที่ที่ไหนบ้างในเมืองไทยที่มีความหมายลึกซึ้งเป็นการส่วนตัวสำหรับอาร์มและก็หลงอ่าแล้วก็อยากแนะนำให้แฟนคลับทุกๆคนเนี่ยได้ไปเที่ยวดูเพื่อให้พวกเขาได้รับรู้ถึงเรื่องราวบางส่วนในชีวิตของเรามีไหม ของผมก็เป็นที่ในไทยก็เป็นโซนภาคเหนือแล้วกันครับ เป็นบ้านเกิดผมเอง อืม ผมเกิดที่เชียงใหม่ครับผม ก็ อ่า ด้วย ลักษณะ ท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนได้แบบมาสัมผัสบรรยากาศเมืองเหนือ ที่แบบว่าทุกคนมาเที่ยวกัน แต่ก็ยังมีบางที่ที่แบบว่านักท่องเที่ยวยังเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองสัมผัสบรรยากาศที่หลงเคยไปเที่ยวตอนเด็ก หรือว่าหลงเคยใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็ต้องเป็นจังหวัดที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กครับคือจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับ เพราะว่าโอ้โหเพชรบูรณ์นี่คือแหล่งท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักอย่างเช่นภูทับเบิกอย่างเงี้ยนะใช่บางคนอาจบ่อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เคยไปนะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำดูนะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบ คือเขาได้เรียกว่าภูทับเบิกเหมือนแบบทะเลหมอกได้เลยนะแบบ พอเราขึ้นไปอยู่บนดอยอย่างเงี้ยครับ ไปข้างล่างปุ๊บจะเห็นแต่ก้อนเมฆเลย คือมันเป็นภูเขาที่อยู่เหนือเมฆไปอ่ะครับ ใช่ฮะมันเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมแนะนำเพราะว่าเป็นจากบ้านเกิดด้วยหมายถึงว่าเกิดบ้านที่ผมโตมาดีกว่าครับโตมาจากเพชรบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอยากจะแนะนำ ก็ ทุก คือ ค ภาคน น เหนือหนุ่มก็คือหนุ่มเหนือทั้งสองคนใช่ไหมคะ
Ah, Allora, tra mhm, tutti i paesi in cui siete stati, oppure sognate di andare, quale credete che mm, offra uno sfondo cinematografico perfetto per un film che vi piacerebbe interpretare e perché? อืมในทุกๆประเทศที่เคยไปมาเนี่ยและประเทศที่ฝันอยากจะไปมีประเทศไหนบ้างที่อามกับหลงคิดว่ามันจะมีฉากหลังภาพเพื่อที่จะสร้างภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่หลงกับอามเนี่ยอยากจะไปแสดงและก็อยู่ในประเทศนั้นๆน่ะแล้วก็หลงกับอามคิดว่าเพราะอะไรต้องเป็นประเทศนั้นอืมผมเอ้ยอันนี้เป็นความคิดของเราด้วยกันเลยไหมดีกว่าโอเคครับผม ลงมองไว้ว่าถ้าอยากไปประเทศไหนเหรอผมคือจริงๆผมไม่ได้เจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากไปถ่ายที่โซนยุโรป อืมพอรู้สึกว่าบรรยากาศอ่า ต่างๆอย่างบรรยากาศใกล้ๆคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับบรรยากาศของโซนยุโรปที่เทศกาลคริสต์มาสมันรู้สึกมันอบอุ่นมันแบบอยากไปอยู่มันถ้าเราได้ไปอยู่ในเทศกาลนั้นๆแล้วก็มีความทรงจำดีๆในเทศกาลนั้นๆในประเทศนั้นนั้นะครับนๆใช่ครับก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่เรา อืม น่าจะสิ่งที่จำไปตอืมลอดเลยค เป็ รับนสิ่งที่น่าจดจำในทริปนั้นในโอกาสนั้นที่ได้ไปในช่วงของเทศกาลนั้นๆด้วแค่ยคิดก็อยากไปแล้วนั่นไงอือ่ามทั้งสองคนเลยใช่ไหมชอบแบบเดียวกันใช่ไหมอ่าโอเคAllora, อืม se foste costretti a scambiarvi il guardaroba per un mese, quale อื sarebbe ม l'elemento che Long Lee farebbe più fatica ad indossare di Arm e viceversa? อืมถ้าสมมุติว่าอามกับหลงถูกบังคับให้เปลี่ยนสับเปลี่ยนตู้เสื้อผ้ากัน แล้วก็การแต่งสไตล์เปลี่ยนสไตล์อืมอ่าอามคิดว่าเป็นมีอะไรที่ยากที่สุดที่อามต้องใช้ต้องใส่เพราะว่าเราต้องแต่งตัวสไตล์ของหลงใช่ไหมแล้วหลงคิดว่าอะไรอ่าที่เป็นสไตล์ของอามแล้วเราต้องมาใส่มันหลงคิดว่ามันคืออะไรอ่าที่มันยากสำหรับเราที่ต้องใช้เพราะว่าเราสับเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าแล้วก็พวกเครื่องประดับรองเท้าคือทุกอย่างเลยนะคือถูกบังคับให้ทำเอาผมขอพูดก่อนเลยได้ไหมครับ ค่ะ ที่ผมนะเอ้ยเอาพี่ก่อนดิจัดไป อ่า สิ่งที่ผมใส่ยากที่สุดของอาร์มไม่ได้เป็นกางเกงขายาวลายคิตตี้สีชมพูครับ ใส่นอนไงผม อ่า ซื้อที่ใส่ แค่นั้นใช่ไหมใช่ครับ เออ ครับผมจริงๆแล้วผมไม่มีอะไรที่ยากเลยนะจริงๆแล้วในตู้เสื้อผ้าพี่หลงคือแบบผมไปทัวร์มาหมดแล้วก็แบบโอ้เสื้อผ้าสวยๆเยอะมากนะฮะก็จะแบบการแต่งตัวค่อนข้างแต่งง่ายกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรเงี้ยเข็มขัดโอ้โหคือแบบไม่ได้ยากต่อการแบบสวมใส่เลยใช่นะใช่เพราะไม่ว่ามีอะไรแปลกไม่ๆแต่ไม่มีอ่าเพราะว่าไม่มีเราสามารถ Last โอเค question, last question. Allora, อืม immaginate di dover scrivere una didascalia o อืม caption per una statua che vi ritrae a grandezza naturale. Cosa อืม scrivereste sotto l'immagine per raccontare il vostro spirito con una frase? อืมอ่าให้ให้หลงกับอามลองจินตนาการว่าอ่าเขาทำที่เราต้องเขียนคำบรรยายลงใต้รูปปั้นของตัวเองคือรูปปั้นของตัวเองจะเท่าตัวเองเลยนะความสูงสัดส่วนทุกอย่างแอมหลงกับอามเนี่ยจะเขียนบรรยายแล้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองสปิริตตัวเองยังไงคะลงใต้ภาพรูปปั้นของตัวเองอืมผมใครอยากตอบก่อนเอาผมก่อนแล้วกันMm. น่าจะคิดอยู่ดิได้เลตอบมายไม่จริงๆคือถามรู้ตั้งแต่แบบเอ่ยคำแรกมาแล้วโอเคอืใช่ก่อนนะ มถ้ารู้ก่อนเอาก่อนเลยอ๋อครับผมก็จริงๆแล้วถ้าเป็นผมนะถ้าได้ถึงจุดที่ต้องแบบมีเหมือนอนุสาวรีย์ของเรานะครับรูปปั้นของเราอะไรเงี้ยผใช่มอยากจะ อ่าของผมนะแบบกว่าจะมาถึงจุดนี้ที่มีแบบอนุสาวรีย์ตัวเองขึ้นมาเนี่ยเราผ่านเรื่องราวอะไรมาอืมบ้างแล้วมันยากต่อการเดินทางขนาดไหนมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราทำให้เรามาถึงตรงนี้มันเหมือนเป็นความพยายามของเราที่แบบถ้าเกิดคนได้มาอ่านเผื่อได้แรงบันดาลใจในการแบบโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดนี้มันผ่านอะไรมาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าการเดินทางครับก็เฮ้ย
ยัง อ๋อ ยัง โอเค ยัง โอเค ไม่พูด ครับผมก็คงจะบรรทัดแรกน่าจะเขียนขอบคุณตัวเองครับผมที่ อืม ไปคิดนอกกรอบมาตั้งแต่เด็ก อืม ๆ แล้วก็ทนกับการตัดสินใจของตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วในบรรทัดสุดท้ายผมคงเขียนเป็นการขอบคุณแฟนคลับที่เห็นผมในทุกๆวัน แล้วก็ซัพพอร์ตผมในทุกๆช่วงเวลาดีๆของผม ครับ เพราะว่าถ้า อืม ไม่มีคนซัพพอร์ตผมอะไรที่สวัสดิ์ผมอย่างเงี้ย อืม ผมเชื่อเลยว่าอนุสาวรีย์ที่เราจะเขียนเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอน Thank you very much. ขอบ I คุณ hope มาก that ค่ะ you see very soon in a new drama. We're waiting for it. ครับผม Thank you. Thank ขอบ you. คุณ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ Thank ขอบ you. คุณค่ะ Thank you. พี่ ขอบคุณ ล่ามด้วย ค่ะ นะครับ ที่แปลให้อย่าง ครั ละ บ เอียดเลยมากจริง ค่ะ ๆครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye. Bye. Thank you. Bye bye. Bye.